อืมนี่ค่ะยายก็จะใส่น้ำกระเทียมดองลงไป1 ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เป็นครึ่ง ช้อนโต๊ะจากนั้นก็จะใส่น้ำโซดาค่ะประมาณ1 ช้อนโต๊ะครึ่งเป็นพริกแช่น้ำนะคะค้างคืนยายก็จะเทน้ำออกหรือถ้าใครรีบเร่งก็เอาแช่น้ำร้อนก็ได้ค่ะสักประมาณ2 ชั่วโมงเนี้ยก็ได้กินแล้วเป็นพริกแห้งนะคะพริกแห้งยายจะไม่ใส่พริกสดเลยคือในสูตรเนี่ยที่เห็นก็คือมีแต่พริกแห้งค่ะจากนั้นก็จะใส่เนื้อกระเทียมลงไปด้วยกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมสดนี่ค่ะต้นผักชีใส่ลงไปด้วยยายไม่มีรากนะคะใส่ลงไปเลยยายก็จะตั้งหม้อต้มมาม่าค่ะยายตั้งหม้อแล้วก็จะลวกเส้นไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทำไมยายถึงใช้เส้นไวๆเพราะว่าเส้นไวๆจะเหนียวกว่าเส้นมาม่าค่ะเวลายำออกมาแล้วจะไม่อืดจากแม่ค้ายำด้วยค่ะเขาบอกคนที่ขายยำที่เมืองไทยอ่ะนี่ค่ะยายก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะหรือแอปเปิลวินิก้าหรือที่เรามีเนี่ยสายชูหมักสายชูกลั่นได้หมดใส่ลงไป1 ช้อนชาเพราะว่าจะทำให้เส้นนี่เหนียวมากขึ้นค่ะจากนั้นเนี่ยถ้าก็จะทำน้ำเชื่อมนะคะเอาไว้ใส่ยำเดี๋ยวจะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวยายก็จะใส่ประมาณ300 กรัมค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหรือแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยนะคะในปริมาณที่เท่าๆกันตัวนี้จะให้สีสวยแล้วก็น้ำค่ะน้ำ1 ลิตรนี่ค่ะเปิดไฟ100 กรัมจะขอใส่น้ำอีกนิดนึงนะคะเพราะเวลาใส่เพิ่มไปอีกเป็น1 ลิตรครึ่งนี่ค่ะพอขึ้นฟองอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ช้อนฟองออกค่ะช้อนฟองออกน้ำเชื่อมเราจะได้ใสๆนะคะน้ำตาลยังละลายไม่หมดนะคะลดไฟลงเลยค่ะเหลือเบอร์2แล้วก็เคี่ยวไปนี่ค่ะเสร็จแล้วหลังจาก40 นาทีผ่านไปยายก็จะปล่อยให้เย็นค่ะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะน้ำจะไม่ข้นจากนั้นก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้ค่ะเราเก็บใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานนะคะกินไปไทยหลังสวัสดีค่ะมาค่ะมาทำยำกันวันนี้ยายจะทำยำมาม่าสูตรยายก็สูตรพริกสูตรอะไรยายก็ได้ทำให้แล้วนะคะตรงต้นคลิปใส่ลงไปเลยใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยยายก็จะใส่ราวๆนี้แหละค่ะเผ็ดหลายก็สีแสบได้แบบนี้มะนาวถูกไหมเนาะถูกไหมเนาะแฟนคลับก็จะย้ายมันบ่ถูกนี่ค่ะใส่มะนาวลงไปโอ้มะนาวน้ำเยอะนี่เปรี้ยวๆโอ้กระเด็นกระดอนจากนั้นถ้าใครจะใส่ปลาร้าใส่อะไรก็ได้นะคะยายก็จะมีเครื่องเคราน้ำปลากับมะนาวเนี่ยใส่พอๆกันนะคะเพราะจะไม่ให้เค็มจะให้เปรี้ยวนำนี่ใส่ไปพอๆกันที่ขาดไม่ได้ใส่ไปหน่อยนึงค่ะยำนี้จะได้รสได้ชาตินะคะสีสวยด้วยของอะไรเนี่ยยายชอบ
ตาฉลามของโกศลอัมพานะคะยายชอบมากเลยรสชาติเขาเพอร์เฟกพอดีไม่ได้อวยเด้อไม่ได้ค่าโฆษณานะคะชิวรสจำได้ไหมคะคลิปตำส้มตำหล่นโบ๊ะลงไปเลยโอ้ยนี่ค่ะจากนั้นยายก็จะมีน้ำเชื่อมที่ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยที่ยายเคี่ยวไว้เนี่ยต้องทำต่อไปอีกอันนี้เป็นน้ำเชื่อมเก่าที่ยายมีใส่ไปค่ะ1 กระบวยจากนั้นเราก็จะมาใส่ทุกอย่าง everything จิงกระเบลลงไปนะคะผักต้นหอมขึ้นช่ายนะคะแล้วก็ถั่วหอมแดงนี่ค่ะใส่ไปแครอทแล้วก็กุ้งยักษ์กุ้งนี้แบบว่าท่านได้แต่ใดมา4 ตัว50 คนนะคะแถวบ้านยายมีก็จะมาโคเรนี่ค่ะป๊าดยำมาม่ายายแม่ขออนุญาตซิมเบิงเปรี้ยวนำขอน้ำปลาโรยถั่วค่ะถั่วแล้วก็ปลากรอบกินเลยค่ะเสร็จแล้วอุ้ยน่ากินน่ากินโรยแล้วนู่นโรยอันนี้ลงไปป๊าดยำไหมยำไวๆต้นโรแมเน่นะคะใส่ลูกชิ้นหอยเชลล์ เบบี้หอยเชลล์เหมือนไข่ปลาดีจะชอบกุ้งสะใจดีขนาดมีแต่ตัวใหญ่จะไม่เผ็ดเหมือนพริกสดนะคะพริกแห้งหนังไก่4 ตัว50กุ้งลายเสือ
เรากินกับผักชีกันอร่อยพวกกุ้งพวกปลาของทะเลจะถูกกับผักชีตื่นเต้นจะเจอหนอนอีกว่าไม่เจอบุ้ยเม็ดบักเอฟพอละเดี๋ยวสาจ๋าบอกให้นอนนำ สาจ๋าบอกเธอนอนโซฟาเด้อเส้นมาม่าก็พอดีพอดีนี่แหละค่ะสูตรยำที่ยายแกะมาได้ก็ไปทำกินกันนะคะจะได้อร่อยอร่อยหรือว่าทำขายสุดยอดหอยเชลล์ก็อร่อยหอยเชลล์ถูกที่สุด10 โคนยายเอากุ้งไปล้างน้ำแป้งก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีอะไรก็ได้แป้งมันก็ได้ยกเว้นแป้งเด็กแคร์ล้างกับแป้งมันก่อนแล้วตัวกุ้งจะเด้งกรอบสะอาดขาวโอ้ยปลากรอบยายเขามาอยู่แถวนี้รสชาติ เข้ากันเด๊ะพอดีมากเปรี้ยวหวานมันเค็ม
แต่พริกแห้งเนี่ยโอเคเลยค่ะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแสบร้อนเหมือนพริกสด แล้วก็ที่ยายกินพริกโชว์นะคะ มีพริกไม่เผ็ด มีพริกที่เผ็ดที่สุดคือพริกเขียวน้อย คิดถึงโอ๊ตคิดถึงลูกใหญ่กินแก้เผ็ด เป็นกุ้งตัวเดียวที่ยายเอามาอบเกลือค่ะ อันเดียวกัน ยี่ห้อพันธุ์เดียวกัน เด้งดี เส้นมาม่าก็พอดีมั้งเต็มปาก เด้งมาก หากินแต่หอยเชลล์ได้ปะเนี่ยยายชอบหอยเชลล์ หอยเชลล์ตำส้มตำก็อร่อยลูกชิ้นโฮมเมด
เจอกับยายได้ไหมค่ะร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีวันที่1เนี้ยถูกกันทุกคนนะคะ90 ล้าน